สวัสดีค่ะมิสุขสิรินะคะช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อนของแคนาดาแล้วนะคะซึ่งหน้าร้อนก็จะเริ่มต้นวันที่21มิถุนายนนะคะและวันนี้ก็อากาศดีมากๆเลยนะคะเราก็จะจัดการเตรียมรถแวนของเรานะคะให้เป็นรถแคมเปอร์นะคะคือพร้อมนอนนะคะสำหรับ Summer Road Trip ในคราวนี้นะคะซึ่งเราจะไปเที่ยวที่นิวฟาวแลนด์กันนะคะห่างจากบ้านเราก็ประมาณ1,000 กิโลเมตรนะคะเราก็จะขับไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จอดพักไปเรื่อยๆในระหว่างทางนะคะก็จะถ่ายภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะและนี่ก็คือรถแวนคันเดิมๆของเรานี่แหละนะคะเมื่อปีที่แล้วเราก็ทำเป็นแคมเปอร์ไปเที่ยวแล้วเนาะแต่ว่าหลังจากเที่ยวกลับมาเราก็รื้อออกหมดนะคะและคราวนี้เราก็จะทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่คราวนี้เราจะทำแบบง่ายๆนะคะทำแค่เตียงนอนแล้วเราก็จะแบบแวะนอนที่โรงแรมบ้างนะคะจอดที่แคมเปอร์บ้างอะไรประมาณนี้เนาะก็วันนี้รอบนี้ทำแบบง่ายที่สุดเลยนะคะและเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เสร็จแล้วนะคะแต่ว่าในคลิปนี้ยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วภายในไม่กี่วันนะคะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปที่รถแวนเราสำเร็จแล้วในคลิปต่อไปนะคะแล้วก็จะถ่ายวิวสวยๆในระหว่างทางที่เราแวะด้วยนะคะซึ่งวิวที่แคนาดานี่ก็จะแบบสวยน่าเที่ยวทุกที่เลยนะคะและเดี๋ยวจะนำมาฝากกันนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเดี๋ยวจะอัพคลิปสวยๆมาฝากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ